สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับให้กับกล่องดีคุ้มนะครับตรงรุ่นนี้นะครับก็จะมาตั้งค่า LNB ใหม่นะครับหลังจากที่เปลี่ยน LNB เป็นชนิด Universal แล้วนะครับก็ยังไม่สามารถรับชมได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาทดลองเปลี่ยนค่าหัว LNB ดูนะครับกด Info ดูก่อนก็ได้นะครับ Infoจะเห็นว่ามันเป็นความถี่เก่าอยู่นะครับไม่สามารถรับชมได้ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาแก้ไขค่า LNB กันนะครับอันนี้กด999ก็ไม่สามารถแก้ได้นะครับก็กดคำว่าเมนูเลยครับผมเข้าไปที่หัวข้อนี่นะครับเปลี่ยนดาวเทียมนะครับกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับกดโอเคเข้าไปครับแล้วก็มาที่ดาวเทียมนะครับดาวเทียมก็ใช้ค่านี้แหละครับ KU THKU ครับผมแล้วก็ตอนแรกมันจะเป็นตอนแรกที่มากับเครื่องมันจะเป็นค่านี้อยู่นะครับมันจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับเราก็มาเปลี่ยนนะครับตรงประเภท LNB นะครับให้เป็นกำหนดเองนะครับแล้วก็ความถี่ที่1ให้เป็นให้กดไปทางซ้ายหรือขวานะครับให้เจอค่า9750นะครับความถี่ที่2ก็ให้เป็น10600ค่านี้เลยนะครับถ้าเป็นค่าอื่นก็กดซ้ายขวาตรงนี้นะครับกลับลงมาที่10600นะครับซึ่งเป็นค่าความถี่ไฮของ LNB ชนิด Universal นะครับไฟ LNB เป็น 13/18 นะครับ 22K ลองปิดไว้ก็ได้นะครับพอร์ตไดเซกก็ไม่ใช้ไดเซกครับก็ปิดเลยก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็กดเมนูออกนะครับกดเมนูตรงนี้นะครับเครื่องก็จะบันทึกนะครับผมลองไปเช็คค่า OTA ดูก่อนนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับค่า OTA ก็ไม่ถูกนะครับก็แก้ค่าตรงนี้ให้เป็น12687นะครับกดโอเคเข้าไปเลยครับกดโอเคปุ่มกลางนะครับก็แก้เป็น12687ครับผมเป็นค่า OTA ใหม่นะครับ2687แล้วก็กดโอเคนะครับ12687 Simulate 30,000นะครับ PID 880ครับตรงขั้วให้กดซ้ายขวาให้เป็นแนวตั้งนะครับรู้สึกจะสอดหลังจากนั้นก็กดคำว่าเมนูครับผมเมนูครับพอตั้งค่าเสร็จนะครับก็ถอดปลั๊กเสียบใหม่นะครับถอดปลั๊กกล่องดาวเทียมนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็เสียบใหม่ครับกล่องจะพบซอฟต์แวร์ใหม่นะครับก็รอให้อัปเกรดให้ครบ 100% นะครับผมอันนี้ก็มาดูหลังจากที่ OTA ใหม่แล้วนะครับช่องนี้มันจะเป็นภาพนิ่งนะครับผมก็ไปเช็คที่ช่อง3เลยก็ได้ครับ33อันนี้ก็จะได้ภาพมาแล้วนะครับ33 35เป็นช่อง7นะครับเดี๋ยวลองกดเช็คเวอร์ชันนิดนึงครับก็จะได้เป็นเวอร์ชันวันที่14นะครับเวอร์ชัน 66/169 นะครับเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องรายการให้นะครับสวัสดีครับ